ากกดติดตามช่องเชฟด้วยนะครับขอบคุณครับได้ไหม
ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมช่องเชฟด้วยนะครับขอบคุณครับ